สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมหมู่เต่าทหารไทยในเซาท์ซูดานครับวันนี้พามาชมวิธีการหาเขาเรียกอะไรนะจิ้งโกร่งใช่ไหมครับแถวบ้านผมเนี่ยเรียกว่าจิโปม เอามาดูกันครับว่าพวกเราหากันยังไงนะครับแล้วก็จิ้งโกร่งเนี่ยมันอยู่ยังไงไปชมไปพร้อมๆกันนะครับผมไปกันเลยครับขั้นต้นเนี่ยมองหารูมันก่อนครับผมรูที่จิ้งโก่งมันอยู่นะครับโอ้มันก็คือกันนะพี่น้องเรื่องเสือก็ได้มันต้องสังเกตดีๆครับโอ้แต่ผมเห็นหูหนึ่งอยู่หันอยู่พี่เกี่ยวมองหันนะแต่ว่ามันเป็นแบบแต่ว่าหูใหญ่เด้แต่ว่าปิดคือกันกับจิปโปมนี่แหละแต่มันหูใหญ่แห้งเลยคือสิเป็นเพิ่นเถิดถึงว่าจ๊ะแต่ว่าตัวมันไงครับเขาต้องไปเมียนมันพี่นี่นี่ผมก็อยู่หูกันมันคือหูอย่างนี่มันคือไข่หูจิปโปมเลยแต่ว่ามันใหญ่อะนะนี่โบรู้คือกันนะครับว่ามันคืออย่างนี่มันไข่จิปโปมอ่ะหรือว่าแค่ปากหูหรือเปล่าพี่หรือจังไหนแม่นบ่จิปโปมมันก็สิอยู่จังซี่มันบ่จังว่าผมว่ามันคือใหญ่เด้มันหูหนูบ่เฮ้ย แต่ว่าหนูมันก็สิหนูไม่ดันมันบ่น่าจะดันออกมานะคือมันหนูนะคือพี่ว่ามันคือหูอย่างกันมากรู้ก็ต้องขุดดูเนาะเอาลองสองอย่างเลยรูบกบรูจักรีอะไรมันคือจะรูใหญ่กว่านี้โอ้ดินมันอันนี้ดินมันอ่อนเนาะหัวได้ครับเหมือนขุดเลยเจ้ามันถมหูไว้นี่ก็หาอะไรเคลียร์ดูพี่ไปอยู่บ่จ้าไปทันได้ดินนิ่มแห้งดินมันก็นิ่มไปทั่วเนาะพี่เนาะเจอไหมนะพูดแมนหุ่นบอกนั่นแมนละแต่ว่าหัวเป็นจิปโปมบ่ครับหรือจักตัวหูใหญ่เนาะหูมันใหญ่ไหมมันเป็นด่ากลัวหมดนะครับน่าจะออกแล้วก็ด่าออกวุ่นปิดนี่ดิโอ้ยมาแล้วนี่ไว้บอกใหญ่ละดีบัวใหญ่เฮงเอาอุ้ยคุยแบบใหญ่คุยอยู่8 ตัวแน่นมุดหรือยังนั่นคุยไม่รู้ตัวใหญ่ครับไปแล้วอีกตัวเดียวพี่ผมว่าอยู่มันคือขวายหยางผมว่าหมดแล้วพี่หมดแล้วอาจจะว่าขวายหนูกับโบแมนนะขวายหนูบ่ดันดอกโอเคครับไปเรื่อยๆครับผมให้จังหน่อยครับให้จังหน่อยไก่เสียได้พบปนเหรอเดี๋ยวไล่เติบแล้วครับตอนนี้แล้วใต้ร่มไม้ได้อะไรนี่แต่ว่ากลางแจ้งมันก็มีเลยเนาะอันนี้น่าจะเป็นบึงวะครับเนี่ยงูบึงไปกลับแล้วครับก็สิได้ซ้ำนี้ละไอ้มื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งบ่ทันครับอ้ายเพิ่นมาหาก่อนแล้ว เพิ่นมาหาก่อนแล้วโอ้ยถ่ายนำบ่ทันโอเคครับประมาณจักตัวนี่พี่คิดว่าฮอดอยู่ประมาณเกือบ20อ่ะเกือบ20ตัวใช่แต่ว่าบอกซื่อๆเถอะ20ตัวนี่เฮ็ดกินได้หลายอยู่ดอกมันตัวใหญ่เนาะพี่เนาะตัวใหญ่คันเปรียบเทียบกับบ้านเฮาไปขุดอีกแล้วบ่เอาเอาอีกแล้วบ่นี่กล้วยขึ้นมาแล้ว โอ้ยอย่างงี้เจ้าของงานจิ้งหรีดขึ้นมาแล้วไหมโอ้ยกู
จังไหนนี่ เสียของมืด จบนิ้วจังเนี่ยจิ้งหรีดขึ้นมายังกินจบต่อยไหมอู้ไข่แตกหมด โอ้ย กำลังโกย โอ้ยกำลังโกยเลยอ่ะหยิบมาพี่ ไป โอ้ตัวใหญ่ เอาพ่อยแล้ววะพี่ปาด หลายขึ้นยังยุ่งสิละตื่น ครับโอ้ตัวใหญ่ดูพี่เนาะพี่ละ หั่นแน่ อันนี้พี่แก้วครับพี่แก้วเพิ่นพาหาครับวันนี้ยอดเลยครับ แน่อยู่แนวกินแนวแซ่บต้องหายาก จิโปมครับจิโปมสุดานใหญ่เลยสุดยอด แมน แม่นบ่ อยู่ใต้ปะ นั่นแล้วผมว่าแมนอยู่แล้วนี่แม่นกระคักน่ะเป็นหูลงไปอยู่ไหม มาอยู่ โอ้ยว่าตัวนี้วันนี้จะคล้องหูดิ ปลาอยู่ โอ้ยตัวนี้หน่อยดิบอกกัน บ่อยู่ บ่อยู่หรือว่าได้สิอยู่โอ้ยตายแล้วตื่นๆนี่เนาะพี่เนาะ ขนาดครับพี่น้องโอ้ใหญ่หนึง ได้แล้วบ่ได้แล้ว สุดยอด ดูนึงนี่ นี่บาสุ สุ ด ด ย ย อ อ ด ด โป่งครับกินมาครับจิบโป่งครับ เอามือแย่ลงไปเลยอีหยังนั่น แม่นบ่ล่ะพี่ เด็กหูโอ้พี่น้อง เอ้า โอ้หอยสังลุยลุยอีกรุ่น เมื่อไหร่พี่จับ เทน้ำหูหนึงอยู่นี่พี่ ดูดูนะสินี่เด้ หูสองแม่ ดันดู โอ้โหดันน่ะมันอยู่ โอ้ เดี๋ยวไปโจกก่อนเสีย เสีย ปวดก็ดูไง อืม เด็กขึ้น กินหลังใหม่เต็มหนาเต็มหนาแล้วเมื่อกี้นี่ครับ ตัวกับตัวอย่างนี้ไปทางไหนเอาลองจกดูดินี่รูไปดิหาไปถูกมากกินถูกหายอ่ะ มันบ่อข้างบ่พี่มันลงรางเลยบ่ เอามาแล้วมาขึ้นคาดใจป่ะ เกี่ยวเราคาใจ เราจะแหงไม้ออกให้ได้ ดูดันจะไปอยู่ได้ไง เนาะมันจะไปอยู่ได้ไงล่ะ ครับสำหรับตัวนี้ก็ฟาวนะครับขุดไม่ได้ติดรากไม้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ได้ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเอาไปจัดเมนูเย็นนะครับตอนเย็นตัวใหญ่มากนะครับดูสิครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ตัว